ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับ XY Clock อีกตัวหนึ่งเป็นนาฬิกา Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็น่าใช้พอสมควรไม่จำเป็นต้องตั้งเวลาเองนะครับสามารถตั้งเวลาผ่านแอปในมือถือได้เลยเขาออกแบบมาทำนองนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วนะครับสังเกตดูก็ไม่ใหญ่มากนะเหมาะสำหรับเอาไปติดไว้ที่โต๊ะติดไว้ที่ผนังบ้านหรือผนังคอนโดที่อยู่ใกล้ๆนะครับถ้าเกิดอยู่ไกลเนี่ยมันจะดูตัวเล็กแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะ1 เมตรเนี่ยกำลังพอดีสวยเลยนะครับวิธีการใช้งานก็แค่เสียบไฟด้านหลังตัวนี้จะมีพอร์ตไมโคร USB กับ USB-C นะครับสามารถส่งเสียงได้ตั้งเวลาเตือนได้ตัวนี้มีแบตเตอรี่สำรองมีปุ่ม3ปุ่มครับตัวนี้เอาไว้กดนะครับผมเคยรีวิวตัวนี้เต็มๆไปแล้วสามารถที่จะเข้าไปดูวิธีตั้งค่าฉบับเต็มได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ผมได้ตัวใหม่มาผมก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มเข้าไปยังแอปในมือถือนะครับซึ่งคุณจะต้องสมัครก่อนนะเขาใช้แอป Zini Link นะครับตัวนี้เป็นแอปที่เป็นเจ้าของยี่ห้อเขา Zini ก็มีสินค้าหลายตัวนะครับแอปที่เขาใช้ก็คือแอป Zini Link นะครับคุณสามารถโหลดจาก App Store หรือ Play Store ได้เลยหลังจากโหลดมาแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับเปิดเข้ามาคุณก็จะเห็นหมวดหมู่อยู่ประมาณนี้ซึ่งหมวดคล็อกยังไม่มีนะครับคุณจะต้องสมัครก่อนแล้วก็สร้างหมวดเรียบร้อยนะครับเวลาที่เราจะเชื่อมต่อก็คือกดเครื่องหมายบวกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มอุปกรณ์ในการเพิ่มอุปกรณ์คุณก็จะต้องเสียบนาฬิกาก่อนนะครับผมใช้พอร์ต USB-C นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้เลยรอเขาบูตสักครู่นาฬิกาจะบูตขึ้นมานะครับตอนนี้รู้สึกว่าเวลาไม่ตรงไทม์โซนไม่ตรงไม่เป็นไรเรากดเชื่อมต่อนะครับปกติแล้วเขาจะพร้อมเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับกรณีที่ไฟกระพริบแบบนี้ยังไม่พร้อมเชื่อมต่อนะครับคุณจะต้องกดให้เป็นไฟติดรัวมากๆเร็วๆก่อนนะครับกดปุ่มล่างสุดตรงนี้ค้างเอาไว้จะมีปุ่มบน2ปุ่มนะครับปุ่มล่าง1ปุ่มกดปุ่มล่างค้างไว้นะครับกดค้างไว้จนไฟกระพริบรัวครับไม่ได้ครับนี่นะครับกระพริบรัวนานๆนะครับพร้อมเชื่อมต่อหลังจากนั้นคุณก็เลือกเป็นโหมด compatible mode ฝั่งซ้ายมือ next modify next ในหน้านี้นะครับเขาถามว่า which Wi-Fi network you need to connect your device to ก็คือ Wi-Fi บ้านเรานั่นเองเราก็ไปที่ setting ครับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านก่อนนะครับต้องเป็น Wi-Fi 2.4 นะผมใช้ Macman 2 นะครับโอเคเสร็จแล้วก็สลับมาที่แอป Zini ครับเปลี่ยนชื่อ Macman 2 โอเคดัน next step ให้ใส่ device name ครับเป็น Wi-Fi 2 นะครับเป็นหมวดไหนหมวดที่ผมสร้างเอาไว้แล้วถ้ายังไม่มีก็ให้ add new ตรงข้างล่างนี้นะครับแต่ผมมีหมวดคล็อกอยู่แล้วก็เลือกเลย start connect แล้วก็ให้ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi Zini Link Product แล้วก็ใส่รหัส1 2 3 4 5 6 7 8นะครับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเลยครับตัวนี้ผมเคยเชื่อมแล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่รหัส1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแต่ถ้าคุณเชื่อมครั้งแรกก็ต้องใส่นะโอเคสลับแอปกลับมาครับเสร็จแล้วอนุญาต add device เขาก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับสังเกตดูไฟนาฬิกาเปลี่ยนสถานะแล้วครับมีไฟสีแดงขึ้นด้วยเหมือนกับ state sync กับเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ back to home page เลยครับกลับมาที่ my device ครับคุณก็จะเห็นคล็อก1คล็อก2นะครับ
คุณต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะปกติแล้ว Time Zone ยังไม่ตรงนะครับกดเข้าไปที่ Control คุณก็จะเห็นการเลือก Format ว่าเป็น12ชั่วโมงหรือเป็น24ชั่วโมงนะครับคล็อก2เป็น12ชั่วโมงนะครับเป็น24ชั่วโมงก็ได้นะครับถ้า24ชั่วโมงก็จะขึ้นเป็นเลขคนละแบบเท่านั้นเองแล้วก็เฟิร์มแวร์โอเค Time Zone จริงๆต้องเป็น+7ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็แชร์บลูทูธอะลามออโต้แบ็คไลท์อะไรพวกนี้ตั้งได้นะครับถ้าเกิดต้องการให้สว่างน้อยหน่อยก็ลดความสว่างลงนี่นะครับเพิ่มความสว่างสุดลดความสว่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาวิธีการตั้งค่าวิธีการเชื่อมต่อนาฬิกาแบบ Wi-Fi มาฝากนะครับตัวนี้เป็น XY Clock สามารถซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปในราคา160 บาทนะครับไหนๆก็ซื้อมาหลายตัวใช้งานจริงจังแล้วลองคำนวณดูครับว่าเขาจะกินแบตเท่าไหร่นะครับผมจะเสียบตัวนี้แล้วก็ใช้การวัดไฟดูนี่นะครับเราสามารถที่จะดูการวัดไฟแบบนี้ได้เลยเขากินไฟ5โวลต์แล้วก็ 0.09 แอมป์นะครับดูกำลังวัตต์นะตัวสีแดงๆตัวนี้ 0.45 วัตต์นะครับยังไม่ถึงวัตต์นะ 0.45 วัตต์น้อยมากๆเลยคิดว่าก็น่าจะเป็นนาฬิกาประหยัดไฟอย่างหนึ่งนะครับนาฬิการุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีครับดูซิมเพิลดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้งเวลาด้วยลืมไปได้เลยครับเรื่องที่ต้องคอยมาตั้งเวลาก็เอามาฝากประมาณนี้ครับท่านใดที่ติดคำถามหรือต้องการรายละเอียดก็ตามลิงก์ของคลิปเดิมใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีตั้งค่าอย่างละเอียดได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ